มแรกเดิมทีมันก็ยังไม่หนักหนาเท่าไหร่นะฮะเฟส 2เนี่ยยังไม่หนักพอเข้าเฟส 3นะไวรัสตัวใหม่หรืออะไรตัวเนี้ยที่เข้ามาผมเห็นตรงนั้นแล้วผมก็เลยขอไปทางศูนย์41โดยการที่ขอเขาแค่วันละ100 คิวจาก100 คิวที่ผมพาไปตรวจเนี่ยซึ่ง100 คิวเนี่ยเจอผู้ติดเชื้อละ 50-60 คนมันเกิน 50% ด้วยซ้ำรวมๆแล้วอ่ะ 1,500 ครอบครัวสำหรับแรงงานข้ามชาติติดเชื้อไป 90% ซึ่งอยู่ในตลาดทั้งหมดสวัสดีครับผมนายประวร ปัตพิญโยครับชื่อเล่นชื่อเบลครับผมเป็นผู้คิดและเริ่มทำโครงการทำดีเพื่อเพื่อนมนุษย์นี้ครับจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ถ้าจะถามผมนะครับผมจะตอบว่ามันไม่มีอะไรมากเลยครับนอกจากผมเห็นปัญหาในสังคมเนี่ยมันชัดมากขึ้นแล้วก็บวกกับประชาชนท่านอื่นหรือแบบบุคคลสาธารณะเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาราคนมีชื่อเสียงต่างๆนานานะครับหรือแม้กระทั่งประชาชนเองที่เขาลุกขึ้นมาทำอะไรเหล่านี้ในแบบฉบับของเขาอ่ะผมก็เลยได้แรงบันดาลใจแล้วมันก็คือเป็นสำหรับผมเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการนี้เลยครับไม่มีอะไรมากเลยตอนนี้เราก็เริ่มกระบวนการที่เราจะผัดหมูก่อนนะครับหรือต้มหมูให้สุกเนาะวันนี้เราจะมีเมนูทั้งหมด2เมนูหลักๆนะครับก็จะเป็นกะเพราหมูสับแล้วก็ผัดพริกแกงหมูสิ่งที่ผมอยากทำก็คือผมอยากเป็นผู้ให้ในแบบฉบับของผมในแบบฉบับของโครงการของผมพร้อมๆไปกับเพื่อนของผมแล้วก็ผู้สนับสนุนใจดีทั้งหลายนะครับนอกเหนือจากนี้ผมเลือกทำข้าวกล่องเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าข้าวกล่องมันเป็นอะไรที่เล็กน้อยจริงนะครับมันสามารถต่อชีวิตได้แค่มื้อนึงขั้นต่ำอย่างน้อยเนาะแต่ทีเนี้ยถ้าคิดว่าทำไมผมไม่ทำของแห้งผมรู้สึกว่าการทำของแห้งต้นทุนมันสูงแล้วก็มันได้ปริมาณที่น้อยและด้วยความที่เราได้ปริมาณที่น้อยเราไม่สามารถที่จะแจกจ่ายหรือกระจายความช่วยเหลือเหล่านี้ไปให้ได้กับหลายๆคนผมก็เลยได้ข้อสรุปว่าผมคิดว่าผมจะทำข้าวกล่องจะดีกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อย่างน้อยครับผมได้ต่อชีวิตหรือต่อมื้ออาหารของคนคนหนึ่งได้ครับผมโอเคครับเพื่อนๆใครว่างสามารถที่จะผัดกันไปกินข้าวได้เลยนะครับมีไก่ต้มน้ำปลาที่ป้าเตรียมไว้ให้นะการที่ผมให้ไม่ใช่เพราะว่าผมมีเยอะหรือผมเหลือใช้นะครับแต่เป็นเพราะว่าผมคือมนุษย์คนหนึ่งที่อดเห็นเพื่อนมนุษย์กันเองเนี่ยตกทุกข์ลำบากไม่ได้อย่างน้อยผมจะทำในสิ่งที่ผมทำได้แล้วก็นี่แหละครับนี่คือโครงการที่ผมเริ่มขึ้นมาแล้วก็ในการที่ผมกับเพื่อนเองได้เป็นผู้ให้ในครั้งนี้ในแบบฉบับของโครงการนะครับ
จากที่รุ่นพี่ผมหลงมาสักพักหนึ่งนะครับเราก็ได้มาอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเทศบาลเมืองคลองหลวงเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังโหลดของหรือเข้ากล่องนั่นเองเนาะออกมาวางตรงนี้ เพื่อที่จะมอบหรือบริจาคให้อย่างเป็นทางการครับผม ข้าวมื้อนี้อาหารมื้อนี้จะถึงมือคนไข้แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยที่ดูแลคนไข้ทุกคนนะคะ ครับผม ข ข อ อ บบ คุ คุณ ณ มาก มากๆค ค่ะ รับขอบคุณครับ พอรู้แล้วว่าติดเชื้อเนี่ยเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำงาน ครับ ไม่มีสิทธิ์ที่ไปปะปนกับคนอื่น แต่สถานที่รักษาล่ะ ครับ สถานที่เยียวยาสถานที่ที่จะให้เขาได้รักษาตัวมันก็ไม่มี เบื้องต้นเนี่ยจากเดิมทีที่ผมส่งออกจากตลาดนะฮะ ครับ กับคนที่ติดเชื้อเนี่ยวันไม่ต่ำกว่า 20 ราย 20 กว่ารายด้วยซ้ ในแต่ละวัน ำ เนาะ ในแต่ละวัน การกักตัวหรือการอะไรเนี่ยการทำกับข้าวเขาต้องมาทำรวมกันหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นการปะปนไงฮะ ครับ เราเลือกที่จะทำอาหารสดส่งเขาเลย ส่วนอาหารแห้งก็จะเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งมาม่าเนี่ยนั่นเราจะจัดเป็นถุงยังชีพให้เขา ครับ สำหรับผู้ที่ว่ากักตัวส่วนกักตัวนะ อืม ติดเชื้อรอเตียงส่วนติดเชื้อรอเตียง ครับ อันนั้นผมจะแยกสองอย่าง อืม ถ้ากักตัวผมก็จะมีถุงยังชีพเรามีข้าวให้ครบ14 วันผมถึงจะให้ลงมา ครับ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ยผมก็จะมีข้าวส่งให้ตลอด ครับ โดยการจะไปตรวจวัดค่าคลื่นออกซิเจนวัดความดันถามอาการ อืม แล้วก็ประสานงานส่งต่อเพื่อให้เขาได้เตียงได้ที่รักษา
ก็คือเขาส่วนมากเขาจะมีเวลาของเขารู้ใช่ไหมว่าแบบ ใช่ 4 โมงเย็น 5 โมงอะไรอย่างงี้เขามาเอาข้าวได้เลย ก็5 โมง 4-5 โมงเนี่ยเขาเวลากะเขาเปลี่ยนแล้วครับเป็นร อ๋อ อบ ก็นี่แหละประมาณอีกครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่แต่ทางนี้เราต้องไปส่งให้ตามบ้าน ที่กักตัวที่กลับมาแล้ว ครับผม เลือกตั้งลงมาเลยเคสแรกส่งโรงพยาบาลช่วยทันคนหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งไม่ทัน ครับ เพราะรถมันติดไง อืม ตายระหว่างทาง อืม แล้ว แต่ เค ถู ส กมาก นี้แรงมาก ลงปอดไวแล้วก็เป็นไข้ด้วยไข้หวัดใหญ่ด้วย ครับ มาจากเชื้อไข้หวัดใหญ่คนเนี้ยคือแบบหนักอ่ะ ครับ ถ้าโดนเขาหลอดของเลยโดนตัวนี้ไปนะเป็นที่สีแดงเลยไปวะ ครับ ลองรถครับมีข้าว 6 คนใช่ไหมครับ 6 คน อันนี้ให้ครับ ครบแล้วครับ 6เหรอ 3 เองนี่ อ่านี่ 3 โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ พี่เอาน้ำกูด้วย6 ขวด ขอบคุณมากครับ กินให้อร่อยนะครับ มื้อหนึ่งก็ยังดีเนาะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นะครับเนี่ย ขอบคุณมากครับ ช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะครับ สวัสดีครับ ถ้าจริงอ่ะถ้าตรงเนี้ยถ้าโซนเนี้ยนี่เป็นหนักบ้านนี้ ครับผม แล้วก็ข้างหลังโซนนี้ ตรงเนี้ยจะมีเป็นเชื้อของอินเดียสายอินเดียคนหนึ่ง ครับผม แต่ทั้ง 2 ที่นี้ก็เพิ่งกักตัวเสร็จก็คือ ใช่เพิ่งกลับมา เพิ่งกลับมาจากการรักษาเลย ใช่แล้วก็คนที่อยู่เนี่ยมีบางคนก็ตายก็มี มีบางคนก็ตาย ใช่เราช่วยเราช่วยเขาไม่ทัน ได้ครับ บางคนก็ยังอยู่ ก็ตอนนี้ติดเชื้อลงปอดก็มีบางคนก็มี อืม แล้วก็บางคนก็อยู่ในซอยเนี้ยในซอยตลาดหนึ่งเนี่ยเราต้องมาฉีด คนเขาออกไปเราต้องมาฉีดพ่น อืม หน้าที่ผมก็คือพ่นเอง ครับ แล้วก็ทุกอย่างนี่ครับ วันนี้ทั้งวันนะครับ ภาพโดยรวมของทั้งวันนี้นะพึงพอใจมากๆครับ แล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้เป็นผู้ให้ในครั้งนี้พร้อมกับทีมงานนะครับผมทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยครับนี่ก็คือที่มาของชื่อโครงการนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมอยากทิ้งท้ายว่าการเป็นผู้ให้มันมีความสุขนะครับแล้วก็ความสุขที่เราได้รับความรู้สึกที่เราได้รับเนี่ยมันมากมายมหาศาลมากๆครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับออกมาเป็นผู้ให้ในแบบฉบับของแต่ละคน ไม่จำเป็นครับต้องมีเม็ดเงินมาเกี่ยวข้องหรือไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ทำเท่าที่เราทำได้ครับในกำลังของเรา และแน่นอนครับผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีผู้ให้มากขึ้นในสังคมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีแล้วสังคมมันจะได้น่าอยู่มากขึ้นนะครับ